วันนี้นะคะก็จะวาดช้างนะคะช้างตัวโตๆเลยนะคะก็จะใช้วงกลมนะคะเส้นสีดำเนาะเป็นเส้นสีดำเราจะทำตัวช้างก่อนขนาดของช้างอ้วนๆนะคะกลมๆหรือกลมอ้วนกลมๆนะคะตัวช้างกลมแล้วแต่เรานะกลมแล้วแต่เราเลยนะคะว่าจะให้กลมแบบไหนจากนั้นนะคะเราก็อีกวงนึงนะคะเราจะทำเป็นส่วนหัวอันนี้จะเป็นวงลีวงลีนะคะนี่จะเป็นส่วนหัวเราขยับได้นะแต่ถ้าเราปล่อยมันแล้วเนี่ยแล้วเราไปคลิกที่อื่นเนี่ยมันจะไม่สามารถขยับได้แล้วนะคะอันนี้จะเป็นส่วนหัวช้างถ้าเราคลิกที่อื่นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะย้ายได้แล้วเพราะว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะคะแล้วก็ส่วนหูของช้างหูของช้างนะคะเราทำการลบตรงนี้ก่อนลบบริเวณตรงนี้นะเป็นตัวช้างหัวช้างหัวอันนี้ตัวนะคะแล้วก็หูช้างเราก็จะใช้วงกลมเหมือนเดิมในลักษณะของวงลีตรงนี้วงลีนิดนึงนะคะขยับจัดตำแหน่งนะได้หูช้างแล้วเราก็ปล่อยนะคะแล้วก็ใช้ยางลบส่วนตรงนี้นะคะเพราะเราจะให้เป็นหูช้างกดคอนโทรลค้างไว้แล้วกดเครื่องหมายลบนะยางลบเราก็จะเล็กลงไปนิดนึงก็จะได้เป็นหูช้างนะคะแล้วเสร็จแล้วงวงช้างใช้เส้นโค้งนะคะวาดจากตรงนี้โค้งขึ้นไปข้างบนเนาะเดี๋ยวเราจะให้งวงช้างมันโค้งเสร็จแล้วก็ปล่อยนะคะแล้วก็ให้มันโค้งนิดนึงแล้วก็วาดจากตรงนี้แล้วก็เราต้องคลิก2รอบนะทุกคนคลิก2รอบให้มันเป็นกรอบแบบนี้นะแล้วก็ไปคลิกที่อื่นรอบนึงแล้วก็มาคลิกใหม่เพื่อสร้างงวงด้านบนแล้วก็ปล่อยนะคะแล้วก็ดึงงวงให้มันลงมาเสร็จแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเราไม่พอใจเราก็ลบได้เลย delete หรือว่าคอนโทรลแซดหรือว่าย้อนกลับตรงนี้เราจะทำใหม่นะคะเราประมาณตรงนี้เราจะใช้ตรงนี้ยื่นไปตรงนี้แล้วก็ดันลงมาแบบนี้เป็นงวงช้างแล้วเราก็คลิกอีกครั้งหนึ่งตรงนี้คือเป๊ะละเสร็จแล้วใช้วงกลมนะคะในการทำบริเวณตรงนี้จมูกช้างแบนๆนิดนึงขยับเข้าไปประมาณนี้ย่อนิดนึงบริลีลีนิดนึงนะเสร็จแล้วงวงช้างนะคะเราจะลบตรงนี้ให้ดูเหมือนว่างวงมันเชื่อมต่อนะคะแต่ตรงนี้ลบออกไปนิดเดียวพอนะคะให้มันโผล่ขึ้นมาเป็นหน้าช้างเราก็จะได้ส่วนของงวงช้างนะคะหัวช้างหูช้างแล้วก็ตัวช้างต่อจากนั้นเราจะมาทำงาช้างนะคะเราจะใช้เส้นตรงอยู่ข้างล่างนะคะเริ่มแต่ตรงนี้
ยื่นออกมาเล็กๆพอเนาะแล้วก็ไปคลิกที่อื่นทีนึงแล้วก็กลับมาที่เส้นตรงอีกทีนึงแล้วก็เริ่มจากปลายเริ่มจากมาตรงนี้ก็จะได้งาช้างนะคะต่อจากนั้นนะคะเราก็จะทำการใส่ขาให้กับช้างใช้สี่เหลี่ยมใช้สี่เหลี่ยมนะหรือจะใช้สี่เหลี่ยมมุมโค้งก็ได้นะคะเราจะทำกันว่าข้างนอกก่อนประมาณนี้ขาช้างอ้วนๆหน่อยนะคะแล้วเราลองวางขาช้างประมาณนี้นะคะขาช้างประมาณนี้แล้วเราก็ทำการคอนทำการเอาไปวางข้างนอกก่อนเนาะทำการ select copy part แล้วก็วางอีกอันนึงเราจะได้ขาสองขาขาสองขาที่เสมอกันนะคะเอามาวางไว้พอได้ขาแล้วนะคะเราก็ทำการลบในส่วนที่ไม่ต้องการก็คือบริเวณตรงนี้นะคะแล้วก็บริเวณตรงกลางเราก็จะได้ลักษณะของขาช้างนะคะแล้วส่วนเล็บเล็บเนี่ยเราใช้ดินสอวาดเลยก็ได้นะเล็บช้างนะคะเราใช้ดินสอวาดเล็บช้างได้เลยให้มันเส้นมันติดกันหมดนะเวลาเราเทสีเนี่ยมันจะได้ไม่รั่วออกไปหางช้างแล้วก็ใช้เส้นโค้งดึงออกมานิดนึงแล้วก็ทำการโค้งนิดนึงโค้งข้างล่างโค้งข้างบนนะคะโค้งข้างล่างจะสวยกว่าแล้วก็ปล่อยนะคะคลิกอีกครั้งนึงมันก็จะมีกรอบขึ้นมามันถึงจะกระด้างอยู่ที่เดิมต่อจากนั้นเราก็ใช้วงรีทำเป็นหางปลายสุดแล้วก็หางปลายสุดนะคะเราใช้เป็นหางปลายสุดแล้วเราก็ใช้เส้นโค้งขีดลงไปแล้วก็ให้มันโค้งขึ้นมานิดนึงลากแล้วก็ปล่อยแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งให้มันกระด้างไว้นะแล้วก็ใช้ยางลบตรงนี้เราก็จะได้หางช้างลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะทำตาช้างใช้วงรีแล้วก็สีขาวตรงเนี้ยเราจะเปลี่ยนนะคะ color 2เนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเราก็วาดตาช้างขอโทษนะคะ color 2กลับเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะเรามาที่ color 1นะเราก็วาดตาช้างลงไปเสร็จแล้วเราก็ใช้เส้นตรงวาดไปที่อื่นก่อนแล้วก็มาเลือกเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งไปที่อื่นก่อนแล้วก็มาเลือกเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเราก็จะได้3เส้นแล้วก็เส้นตรงงวง
มันจะมันลากเส้นอีกเส้นหนึ่งไม่ได้เราไปที่อื่นก่อนแล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งนะคะเราไปที่อื่นก่อนแล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งหรือจะไปเส้นโค้งแบบนี้เราก็ทำการโค้งมันนิดนึงก็ได้นะคะแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่อยากได้ก็ Ctrl Z นะคะหรือว่าย้อนกลับทำการลากออกมาแล้วก็โค้งนิดนึงคลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะให้มันเป็นกรอบแบบนี้ขึ้นแล้วเราก็มาใช้เส้นโค้งวาดตรงบนตานะคะเพื่อทำเป็นเปลือกตาให้กับช้างน้อยของเราคลิก2ครั้งนะคะก็จะได้ตรงเปลือกตานะคะในวงกลมในนี้นะคะเราก็จะมีใช้วงกลมอีกวงหนึ่งเล็กๆแบบนี้สีเล็กคุมเขาแล้วก็ลากไปไว้ตรงนี้โอเคนะคะแล้วก็เราก็จะทำการลงสีให้กับช้างนะคะก็จะได้ลักษณะของช้างเวลาลงสีเนี่ยเราอาจจะอยากได้สีช้างนะคะเป็นสีเทาเนาะส่วนมากช้างมันจะออกแนวแบบสีเทาๆเราจะให้สีเทาเข้มข้างล่างใช้ดินสอเลือกเทาเข้มตรงนี้นะคะสีเทาเข้มอยู่ข้างล่างตรงนี้เส้นบางๆหน่อยก็ได้ให้เราวาดมันจะได้ไม่โดนมันจะได้ไม่เห็นชัดถึงตรงนี้นะคะนี่คือเทาเข้มแล้วเวลาเราเทสีก็คือเทสีเทาเข้มลงไปเราจะใช้อีกนะสีเดิมเทาเข้มตรงนี้สีแบบออกแบบไม่ได้เทามากอะฟ้าๆหน่อยแล้วก็ใช้ดินสอวาดตรงนี้นิดนึงแล้วก็เทสีลงไปนะคะแล้วก็เราจะใช้วงกลมใช้สีเดิมสีเหมือนตรงนี้เหมือนเป็นกระช้างอยู่ข้างบนนิดนึงแล้วไปถ้าจะวาดอีกรูปนึงก็ไปคลิกวงกลมอีกรอบนึงก็ไปคลิกวงกลมไปคลิกที่อื่นแล้วก็มาคลิกวงกลมอีกรอบนึงนะคะแล้วเราก็ใช้ถังสีเทลงไปให้เป็นสีเดียวกับตรงนี้เลยแล้วก็ส่วนสีลำตัวที่เหลือเนี่ยให้เป็นสีเทาอ่อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะงาเป็นสีขาวงาเป็นสีออกแนวชมพูนิดนึงสีอะไรอะสีอ่อนๆ นะคะสีโทนอ่อนซอฟๆลงมาเวลาเราทำเนี่ยงากับเล็บแล้วก็ดวงตาสีดำแล้วก็ตรงนี้อย่าลืมตรงนี้นะคะก็คือสีอ่อนเหมือนตัวช้างตรงนี้หางช้างนะคะก็สีอ่อนเหมือนตัวช้างที่ไม่ใช่ตัวข้างล่างคือตัวตรงนี้โอเคเราก็จะได้ช้างนะคะ1ตัวเรียบร้อยแล้ว